นี่คืองานสัตว์เลี้ยงเอกโซติกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ งาน T-Rex หรือ Thailand Reptile Expo ครั้งที่ 4 ค่ะ มาถึงก็ต้องชาบูเจ้าพ่ออัลดาบ้ากันก่อนนะคะ คุณสองตัวนี้ตัวใหญ่มากๆ เราอยากให้ลูกเราตัวเท่านี้บ้าง แต่ว่าไม่รู้จะเมื่อไหร่เหมือนกันนะคะ คลิปนี้มีงูนะคะ ถ้าใครกลัวงูไม่ต้องดูไปถึงท้ายคลิปนะ การที่เราไปเดินงานนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนชอบสัตว์เอกโซติกมากๆ นี่คือโมเดลที่เราอยากได้แต่ว่าเราไปซื้อไม่ทันค่ะซูคาต้าเผือกก็เป็นอีกหนึ่งที่เราอยากได้เหมือนกันค่ะแต่ความสามารถที่จะงอกเต่าในตอนนี้ยังไม่มีนะคะก็เลยได้แค่ดูแล้วจะบอกว่าการไปเดินงานนี้มันทำให้เราอยากเลี้ยงทุกอย่างเลยทุกคนน้องแมวสฟิงค์เนี่ยเป็นแมวที่น่ารักมากๆเลยนะคะดูหน้าตาแต่ละตัวสิน่าเอ็นดูมากๆเลยเจ้าแรคคูนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เราอยากเลี้ยงเหมือนกันนะคะเบบี้บูชนี่ก็ด้วยค่ะส่วนตรงนี้อยู่หน้าฮอนะคะจะเป็นกระต่ายยักษ์ค่ะน้องพนักงานที่เฝ้าร้านบอกว่าโตได้ใหญ่สุดก็คือประมาณ 10-11 กิโลเลยทุกคนใหญ่ได้เท่าชิสุตัวหนึ่งเลยนะคะคลิปจริงๆมันยาวประมาณ4 นาทีกว่าเลยนะคะอันนี้พยายามเร่งสปีดเพื่อให้คลิปมันสั้นลงแต่ว่าไม่อยากจะตัดตรงไหนออกไปเลยอยากให้ทุกๆคนได้เห็นบรรยากาศของงานจริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะใส่เพลงแล้วก็ให้ทุกๆคนดูบรรยากาศในคลิปต่อไปได้เลยนะคะเราจะไม่พูดละ